ยกระดับการเดินทางสู่มาตรฐานระดับผู้นำกับ HYUNDAI H1 รุ่นท็อป 2.5 Deluxe ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 สีดำ Tailless Black สุดพรีเมียมคันนี้ครับ นี่คือรถ MPV ที่ให้ภาพลักษณ์ภูมิฐานและน่าเชื่อถือที่สุด ไม่ว่าจะใช้ในงานธุรกิจหรือรับรองแขกคนสำคัญ คันนี้เป็นรถบ้านแท้มือเดียวจากป้ายแดง ประวัติใสสะอาดและดูแลรักษาอย่างดีเยี่ยมโดดเด่นด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งที่สั่งงานได้ผ่านรีโมทมอบความสะดวกสบายขั้นสุดในการขึ้นลงรถครับภายในกว้างขวางหรูหราด้วยเบาะหนังสีเบจตัดกับวัสดุลายไม้มั่นใจทุกการถอยจอดด้วยกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาที่ทำให้รถคันใหญ่ควบคุมได้ง่ายดายและปลอดภัยคุ้มพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรให้แรงบิดมหาศาลถึง 441 นิวตันเมตรพร้อมพาคุณไปทุกจุดหมายได้อย่างนุ่มนวลและทรงพลังราคาพิเศษที่สุดเพียง 799,000 บาทเท่านั้นครับเราจัดให้แบบฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินก้อนงวดผ่อนเพียง 16,000 กว่าบาทแลกกับความพรีเมียมระดับผู้นำคุ้มค่าที่สุดครับรถสวยสภาพพร้อมใช้รหัส TK 0083สนใจสอบถามหรือขอนัดชมรถทักหาเราได้ทันทีครับ